ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นันจะมาพบทุกท่านพร้อมกับสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะถ้าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยย่อมมีความผิดปกติเกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าไตมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายนะคะพอไตทำงานน้อยลงปุ๊บเนี่ยการข้างค้างของเสียในร่างกายก็จะมีสูงขึ้นมีมากขึ้นนะคะแล้วนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมไตวายเรื้อรังและบางท่านถึงกับต้องฟอกไตในที่สุดนะคะซึ่งหลายครั้งนั้นเห็นคนไข้โรคไตนะรู้สึกสงสารเขานะเพราะบางทีต้องเสียเวลาในการที่จะไปฟอกไตในการที่จะบางท่านเนี่ยถึงกับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะญาติต้องตามไปดูแลนะคะเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ทันถ้าเรารู้ว่าอาการที่นำไปสู่โรคไตมีอะไรบ้างเนี้ยเราก็ยังจะได้ป้องกันหรือหาวิธีรักษาแต่เนิ่นๆนะคะวันนี้นันจะแชร์นะคะความรู้เกี่ยวกับเรื่อง5สัญญาณอาการเตือนที่นำไปสู่โรคไตนะคะสัญญาณเตือนข้อที่1ก็คือปัสสาวะผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะมีเลือดนะคะหรือว่าเป็นฟองปัสสาวะขุ่นนะคะทุกครั้งที่เราเข้าห้องน้ำเราต้องสังเกตตัวเองนะคะข้อที่2ก็คือปวดท้องอย่างรุนแรงบางท่านถึงกับปวดปัสสาวะแล้วมีปัสสาวะเป็นเลือดน้ำล้างเลือดนะคะปัสสาวะขุ่นมีกรวดทรายออกมาด้วยเวลาปัสสาวะนะคะซึ่งอาการตรงนี้จะนำไปสู่นิ่วที่ไตนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะพอเป็นบ่อยๆเข้าเป็นบ่อยๆก็จะนำไปสู่โรคไตในที่สุดนะคะข้อที่3ก็คือพบก้อนบริเวณไตนะคะไตคนเราจะอยู่บริเวณบั้นเอวนะคะถ้าคำพบก้อนเมื่อไหร่เนี่ยสงสัยไว้เลยนะคะว่าจะเป็นถุงน้ำที่ไตไหมหรือว่ามีการอุดตันบริเวณไตไหมหรือว่าจะเป็นเนื้องอกที่ไตไหมต้องตรวจเพิ่มเติมนะคะข้อที่4ก็คือความดันโลหิตสูงนะคะความดันเลือดสูงนั่นเองไตมีหน้าที่ในการสร้างสารเพื่อควบคุมความดันให้กับร่างกายเนาะแล้วก็รักษาสมดุลไม่ว่าจะเป็นน้ำสมดุลเกลือแร่ในร่างกายคนเราด้วยนะคะแล้วก็มีผลโดยตรงเลยนะคะซึ่งจะมีผลโดยตรงกับไตเลยนะคะถ้าความดันสูงหรือวัดความดันแล้วความดันมันผิดปกติขึ้นมานะคะต้องสงสัยไว้ก่อนเนาะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะคืออาการบวมนะคะตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยหนังตาบวมหน้าบวมนะคะแล้วถ้าคนเป็นเยอะๆเนี่ยตัวจะบวมทั้งตัวเลยนะคะซึ่งอาการบวมเนี่ยก็นำไปสู่โรคอื่นได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคตับนะคะบางคนมีปัญหาขาดสารอาหารนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนผิดปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่นันได้เกริ่นไปทั้งหมดได้พูดถึงนะคะต้องรีบนะคะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อว่าจะวินิจฉัยเพิ่มเติมเนาะอย่างน้อยเรายังได้กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกดติดตามช่อง YouTube ของนันนะคะสุขภาพดีตอนนี้กับ Healthy นันค่ะแล้วพบกับนันที่คลิปถัดไปนะคะ